แม่โบคะลูกอายุ5 เดือนฟันน้ำนมลูกขึ้นแล้วต้องแปรงฟันให้ลูกเลยไหมคะแม่แล้วต้องใช้ยาสีฟันแปรงฟันให้ลูกเลยไหมถ้าฟันน้ำนมซี่แรกลูกขึ้นนะคะให้คุณแม่ดูแลนะคะแปรงฟันให้ลูกด้วยยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ 1,000 ppm นะคะแล้วก็บีบยาสีฟันแค่เปื้อนแปรงนะคะแล้วก็แปรงฟันให้ลูกได้เลยค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกฟันผุนะยาสีฟันสำหรับเด็กคินดี้เป็นแบบฟู้ดเกรดลูกสามารถกลืนได้มีหลากหลายสูตรนะคะหลากหลายขนาดของฟลูออไรด์ให้แม่เลือกใช้นะคะฟันน้ำนมซี่แรกลูกขึ้นอย่าลืมนะคะแปรงฟันให้ลูกด้วยการใช้ยาสีฟันตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรก